หน่วยทหารที่มีหน้าที่คุมกันปัวผู้นำประเทศกับครอบครัวจู่ๆมีรายงานว่าย้ายมายืนอยู่หน้าลวดหนามชายแดนบ้านเราห่างจากที่มั่นทหารไทยแค่150 เมตรคือต้นเรื่องที่แชร์กันซึ่งมีทั้งเรื่องกัมพูชาขยับปืนใหญ่ไปทางช่องบกกับตาเมินทมต่อมาคือเรื่องส่งหน่วยอารักขาผู้นำหรือที่เรียกกันว่า BHQ ลงมาที่บ้านโอเสเม็ดตรงข้ามด่านช่องจอมและมีการเสริมกำลังแถวห้วยตามาเรียซึ่งก็เคยเกิดเรื่องเสียงปืนเตือนแถวช่องจอมไปแล้วแต่รอบนี้มันไม่ใช่แค่เสียงปืนแต่มันลามถึงขั้นมายืนประชิดและมันไม่ใช่เหตุผลทางทหารเลยแม้แต่น้อยเอาเรื่องหน่วย BHQ ก่อนหน่วยนี้ไม่ใช่หน่วยทหารทั่วไปรากมันมาจากกองพลน้อยที่ 70ที่ตั้งขึ้นสมัยฮุนเซนและเคยมีบทบาทชี้ขาดในเหตุการณ์ยึดอำนาจปี 2540ต่อมายกฐานะขึ้นตรงกองบัญชาการทหารสูงสุดที่ตั้งอยู่จังหวัดกันดารใกล้พนมเปญผู้บัญชาการคือพลเอกคิงบุญเฮียงซึ่งควบตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยและเคยถูกสหรัฐขึ้นบัญชีคว่ำบาตรเมื่อปี 2568เรียกง่ายๆว่าเป็นหน่วยที่ผูกกับตัวบุคคลไม่ได้ผูกกับแนวรบแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวทำนองเดียวกันตอนกลางปี 2568ว่าหน่วยนี้ไปยึดตาควายปรากฏว่าแหล่งข่าวความมั่นคงไทยเองมาบอกที่หลังว่าที่ไปจริงๆคือหน่วยรบพิเศษกับกำลังท้องถิ่นอุดรมีชัยไม่ใช่หน่วยอารักขาแต่ถึงจะยังไม่คอนเฟิร์มเหตุผลมันน่าคิดมากครับเขาบอกว่ามาเพื่อหวังเอาคาสิโนคืนคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะโอเสเม็ดเนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านชาวไร่ธรรมดามันคือเขตบ่อนกับรีสอร์ทชายแดนที่เคยเลี้ยงคนทั้งย่านด้วยลูกค้าคนไทยที่ข้ามด่านช่องจอมไปพอปิดด่านปุ๊บรายได้ตรงนั้นหายเกลี้ยงแถมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้กองทัพไทยยังเข้าตรวจอาคารในย่านนั้นแล้วยึดหลักฐานแก๊งหลอกลวงละลายได้เป็นกองมีทั้งซิมการ์ด800 กว่าใบมีทั้งห้องที่จัดฉากทำเป็นสำนักงานตำรวจของหลายประเทศธุรกิจแบบนี้เจ้าของไม่ใช่ชาวบ้านมันคือคนมีเส้นในพนมเปญเพราะฉะนั้นการส่งหน่วยที่ขึ้นตรงกับคนบนสุดลงมายืนเฝ้าตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็อ่านได้ทางเดียวคือมาเฝ้าทรัพย์สินไม่ได้มาเฝ้าแผ่นดินผมมองอย่างนี้นะภารกิจทหารตามแบบเขาจะส่งหน่วยทหารราบประจำภูมิภาคที่รู้ภูมิประเทศไม่ใช่ส่งหน่วยที่ฝึกมาเพื่อคุ้มกันบุคคลสำคัญซึ่งเก่งเรื่องระวังภัยระยะประชิดกับควบคุมพื้นที่ปิดการเอาหน่วยแบบนี้มาวางประชิดลวดหนามระยะ150 เมตรมันเหมือนเจ้าของกิจการส่งการ์ดส่วนตัวมาเฝ้าหน้าร้านที่ถูกปิดมากกว่าจะเป็นการวางกำลังรบและมันบอกอีกอย่างว่าคนที่ออกคำสั่งเนี่ยให้น้ำหนักกับผลประโยชน์ตรงนี้มากพอที่จะเอาหน่วยใกล้ตัวที่สุดมาใช้เอาล่ะเดี๋ยวมาต่ออีกจุดที่เขาขยับพร้อมกันห้วยตามาเรียเนี่ยเป็นอีกจุดที่ต้นเรื่องบอกว่ามีการเติมกำลังเหตุผลที่ให้มาคือเขารู้ข่าวว่าฝั่งเราจะสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำซึ่งมีบทวิเคราะห์ฝั่งไทยเสนอให้ทำอ่างเก็บน้ำแถวนั้นโดยให้เหตุผลว่าถ้ามีมวลน้ำขึ้นมาฐานทหารกัมพูชาที่ตั้งอยู่ในที่ต่ำจะอยู่ไม่ได้ต้องถอยขึ้นไปตีนเขาส่วนงบประมาณกับสถานะโครงการจริงๆยังไม่มีตัวเลขทางการออกมาแต่ถ้าฝั่งโน้นได้ยินแค่คำว่าอ่างเก็บน้ำเขาก็ต้องรีบมายืนกันที่ไว้ก่อนเพราะพอน้ำมาแล้วมันเถียงไม่ได้ที่ห้วยตามาเรียนเนี่ยแหละครับที่มีเรื่องน่าสลดอยู่คือมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดกันเองตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนารวมแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 รายซึ่งตรงนี้มันบอกอะไรได้เยอะมากเพราะทุ่นที่เขาเหยียบเป็นทุ่นที่พวกเดียวกันวางไว้เองคือทหารชุดเก่าวางไว้ป้องกันตัวพอชุดใหม่เข้ามาแทนก็พยายามคืบไปข้างหน้าแล้วก็ไปเจอของเก่าเข้าคุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องดวงซวยมันคือระบบส่งต่อข้อมูลที่พังกองทัพที่ทำงานเป็นระบบเวลาวางสนามทุ่นระเบิดจะต้องมีแผนผังกำกับตรงไหนวางอะไรกี่ลูกพิกัดเท่าไหร่แล้วส่งมอบให้หน่วยที่มารับช่วงพร้อมทำเครื่องหมายในพื้นที่จริงถ้าคนใหม่มาแล้วเดินทับของเก่าซ้ำแล้วซ้ำอีกแปลว่าเอกสารไม่ถูกส่งหรือส่งแล้วอ่านไม่รู้เรื่องหรือคนวางไม่ได้จดไว้ตั้งแต่แรกแล้วต้องเข้าใจด้วยว่ากัมพูชาเพิ่งเริ่มบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารตั้งแต่ปีนี้ขยายเวลาฝึกเป็น24 เดือนคนที่ถูกส่งขึ้นแนวหน้าจำนวนไม่น้อยจึงเป็นเด็กหนุ่มที่ยังไม่ผ่านสนามจริงใจถึงแต่ประสบการณ์ยังไม่พอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับรบใหญ่ผมสรุปให้ฟังง่ายๆคือกองทัพที่เดินในสนามของตัวเองยังไม่รอดจะสั่งเคลื่อนกำลังใหญ่ข้ามคืนแบบตอนธันวาคมปีที่แล้วไม่ได้เพราะการรบใหญ่มันต้องเดินคนเป็นพันในความมืดผ่านเส้นทางที่ต้องรู้ว่าตรงไหนเหยียบได้ไม่ได้ถ้าแค่ลาดตระเวนธรรมดายังเสียคนไปทีละขาการเปิดศึกจริงคือการเอาคนไปทิ้งคือตรงนี้ผมพูดถึงชีวิตคนนะไม่ว่าจะใส่เครื่องแบบสีอะไรการที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งต้องเสียขาไปเพราะเอกสารในกองทัพตัวเองไม่ครบมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดเลยทีนี้มาถึงเรื่องปืนใหญ่ที่บอกว่าขยับไปช่องบกกับตาเมินทมแต่อันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าเป็นกระแสข่าวยังไม่มีการยืนยันหรือปฏิเสธจากทางการฝั่งไทยเราแต่ที่แน่ๆคือรูปแบบการสะสมกำลังแถวช่องบกมีมาต่อเนื่องจริงตั้งแต่กลางปี 2568และถ้ามีการขยับจริงลองฟังเหตุผลทางเทคนิคดูนะครับ
ปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบอัตจรคืออยู่บนรถแล้วยิงได้เลย ฟังดูคล่องตัว แต่มันหนักมาก เวลายิงมันมีแรงถีบมหาศาล ถ้าพื้นเป็นดินอ่อนแบบหน้าฝนบ้านเรา ตัวรถจะสุด แท่งค้ำยันจะจม ยิงแล้วกระสุนไปไหนไม่รู้ ตอนรบรอบ 2 เขาถึงต้องเอาไปตั้งยิงบนลานมันสำปะหลังกับบนถนนใกล้หมู่บ้าน เพราะพื้นมันแข็งพอ คุณผู้ชมเห็นปัญหาไหมครับพอถูกบังคับให้อยู่บนถนนมันแปลว่าอะไร แปลว่าคนที่ตามล่ามันต้องหาทั้งป่า ปืนใหญ่สมัยนี้ยิงเสร็จต้องรีบย้ายที่ภายในไม่กี่นาทีเพราะเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนของอีกฝ่ายจะคำนวณย้อนกลับไปหาจุดยิงได้เกือบทันทีทีนี้ถ้าเส้นทางหนีมีอยู่ไม่กี่เส้นแล้วเส้นไหนบ้างฝ่ายเราก็รู้หมดแล้วการเอาของหนักออกมาวางในหน้าฝนมันก็เหมือนเดินเข้าไปยืนกลางแสงไฟแล้วบอกว่าอย่ามองนะก็เลยมีคนวิเคราะห์ว่าถ้ารบตอนนี้คือการฆ่าตัวตายทางยุทธวิธีดูทรงแล้วของจริงจะมาก็ต่อเมื่อถึงหน้าแล้งเกี่ยวข้าวเสร็จดินแข็งรถวิ่งลงทุ่งได้ตอนนั้นถึงจะเปิดได้และถ้าเปิดก็คงไม่เปิดจุดเดียวเพราะรอบธันวาที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีแค่2จุดส่วนอีกด้านหนึ่งที่ต้องดูควบกันไปคือเวทีกฎหมายทางทะเลคือหลังจากรัฐบาลไทยยกเลิกบันทึกความเข้าใจปี 2544 ไปเมื่อพฤษภาคมปีนี้ฝั่งกัมพูชาก็ยื่นเรื่องเข้ากลไกอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลตอนแรกมีการพูดกันว่าเป็นการตั้งองค์คณะตัดสิน5คนแต่เท่าที่เช็คเอกสารกระบวนการที่เขายื่นจริงคือคณะกรรมการไกล่เกลี่ยซึ่งผลของมันไม่ผูกมัดใครนะครับต่อให้เดินจนจบก็บังคับไถ่ไม่ได้ส่วนเรื่องที่ว่าได้กรรมการคนสุดท้ายมาแล้วหรือยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการทำไมมันถึงติดที่หลักหมุดที่ 73 หลักนี้อยู่แถวบ้านหาดเล็กจังหวัดตราดเป็นหมุดสุดท้ายบนบกก่อนลงทะเลคิดง่ายๆเหมือนเราปักหมุดที่หัวมุมรั้วแล้วต่างคนต่างลากเส้นออกทะเลคนละองศาพอลากคนละทางปุ๊บกลางทะเลมันเลยเกิดพื้นที่ทับซ้อนราว 26,000 ตารางกิโลเมตรใต้นั้นมีก๊าซกับน้ำมันที่ประเมินกันหลวมๆว่ามูลค่าระดับหลายล้านบาทตราบใดที่หมุดนี้ยังตกลงกันไม่ได้เส้นก็ลากไม่ได้ของใต้ทะเลก็ขุดไม่ได้ทั้งสองฝ่ายแล้วกระสุนที่ชายแดนเกี่ยวอะไรกับก๊าซกลางทะเลผมมองว่ามันเกี่ยวตรงนี้เมื่อเวทีระหว่างประเทศเดินช้าและไม่มีผลบังคับทางที่จะได้ผลจริงคือดึงไทยกลับมานั่งโต๊ะสองฝ่ายแต่ตอนนี้ฝั่งเราประกาศชัดว่าไม่คุยนอกกรอบเดิมทีนี้ถ้าย้อนดู10 กว่าปีที่ผ่านมาทุกครั้งที่มีการยิงกันแรงๆสุดท้ายมันจบด้วยการที่มีคนมาจับสองฝ่ายนั่งลงคุยกันเสมอเพราะฉะนั้นเสียงปืนมันจึงไม่ใช่เป้าหมายมันคือใบเบิกทางเข้าห้องประชุมเรื่องน้ำมันก็เป็นอีกหมากที่ต้องพูดถึงซึ่งบอกว่ากัมพูชาไม่ขาดแคลนแล้วหันไปซื้อจากมาเลเซียส่งทางเรือเข้าท่าเรือฝั่งเขาโดยตรงดูจากการที่เขายังเอารถเอายุทโธปกรณ์ออกมาฝึกได้ตามปกติใน2 เดือนหลังก็คือไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อเพลิงตรงนี้มีข้อมูลรองรับพอสมควรเพราะเดิมเขานำเข้าจากไทยราว 30% พอเราหยุดส่งเมื่อกลางปี 2568เขาก็เปลี่ยนไปพึ่งสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามเข้าทางท่าเรือศรีนวิวแทนช่วงมีนาคมปีนี้เคยตึงตัวจนปั๊มปิดไปจำนวนมากแต่ตอนนี้กลับมาเปิดเกือบหมดแล้วรวมความแล้วก็คือไพ่น้ำมันในมือเราตอนนี้แรงน้อยลงกว่าเดิมเยอะมันแค่ทำให้เขาขนไกลขึ้นและจ่ายแพงขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้รถถังจอดนิ่งทีนี้พอพูดถึงมาเลเซียก็มีข้อสังเกตว่าผู้นำอันวาพูดเข้าข้างฝั่งเขมรตลอดเพราะมีผลประโยชน์คาสิโนอยู่พนมเปญแต่คาสิโนใหญ่ที่พนมเปญบริหารโดยกลุ่มทุนสัญชาติมาเลเซียเป็นตระกูลนักธุรกิจไม่ใช่ตัวผู้นำอันวาส่วนอีกเรื่องที่เคยพูดกันเยอะคือเสาสัญญาณบนภูมะเขือที่ล้มลงมาเคยมีการพูดกันว่าเป็นสัญญาณของมาเลเซียแต่ผลตรวจสอบของหน่วยงานกำกับกิจการโทรคมนาคมฝั่งไทยระบุชัดว่าเป็นเสาของเครือข่ายฝั่งกัมพูชาไม่ใช่ของบริษัทไทยและไม่ใช่เรื่องสัญญาณมาเลเซียที่เห็นชัดกว่าคือเรื่องเก้าอี้ประธานอาเซียนครับปีที่แล้วมาเลเซียได้นั่งเก้าอี้ที่มีเวทีมีไมค์มีสิทธิ์เรียกประชุมจะกดดันเราทั้งไหนก็ทำได้สะดวกปีนี้พอวาระเปลี่ยนมือปุ๊บเสียงก็เบาลงทันทีตามกลไกไม่ใช่เพราะใจดีขึ้นแต่เพราะไม่มีค้อนอยู่ในมือแล้วทีนี้กลับมาที่หน้างานจริงตรงชายแดนของเรารูปแบบที่เห็นซ้ำๆคือเขายิง3นัดเราตอบ5นัดบ้าง8นัดบ้างแล้วก็เงียบอย่างเหตุที่ช่องเหวใกล้ปราสาทตาควายห่างไปทางตะวันออกไม่เกิน2 กิโลเมตรนั่นเกิดเมื่อเช้าวันที่15 กรกฎาคมตอนนั้นเขายิง3นัดเราเตือนไป5นัดแล้วจบส่วนจุดใกล้ช่องจอมที่ห่างออกไป 3-4 กิโลเมตรที่เขายิง3นัดแล้วเราสวน8นัดนั่นก็คือเหตุที่เราคุยกันไปแล้วเมื่อต้นเดือนคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับคือทุกจุดที่เขาเลือกยิงมันอยู่ห่างตัวปราสาทออกมา 2-3 กิโลเมตรเสมอไม่มีสักครั้งที่ยิงจนหินสักก้อนของโบราณสถานร้าวผมว่านี่ไม่ใช่ความบังเอิญเพราะโบราณสถานพวกนี้คือหลักฐานชิ้นเอกที่เขาจะเอาไปใช้ในคดีที่ยื่นไว้กับศาลโลกถ้าปราสาทพังเพราะกระสุนที่ออกจากปากกระบอกฝั่งเขาเองเขาเสียของทันที
เขาเลยเลือกทำเลที่ได้ภาพความรุนแรง ได้เสียงปืน ได้คลิปไปฟ้องชาวโลกว่าไทยใช้อาวุธหนักกว่า แต่ไม่แตะของที่ต้องรักษาไว้ พูดง่ายๆก็คือเลือกยิงให้ดังแต่เลี่ยงยิงให้พัง และนั่นแหละคือเหตุผลที่การนับนัดของฝั่งเราสำคัญกว่าที่คิด เพราะทุกนัดที่เรายิงเกินไป มันจะไปโผล่ในเอกสารของอีกฝ่ายในฐานะหลักฐาน เท่าที่ประเมินกันตอนนี้ระหว่างนี้จนหมดหน้าฝนคงเห็นแค่การยิงประปรายแบบที่เจอมา ยังไม่ถึงระดับที่จะขยับเป็นของหนัก แต่สิ่งที่ต้องเกาะติดกันต่อคือหน่วยที่ลงมาที่โอเสเม็ดจะมีการยืนยันตัวตนจากทางการหรือไม่กำลังที่เติมเข้ามาแถวห้วยตามาเรียจะขยับเข้าใกล้150 เมตรอีกไหมและเมื่อดินเริ่มแข็งขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าของที่ตอนนี้ยังวิ่งไม่ได้มันจะเริ่มวิ่งได้เมื่อไหร่ใครอยู่แถวชายแดนโดยเฉพาะฝั่งอุบลกับสุรินทร์เรื่องที่ต้องระวังที่สุดตอนนี้ยังเป็นทุ่นระเบิดเหมือนเดิมอย่าออกนอกเส้นทางที่เจ้าหน้าที่กำหนดเด็ดขาดครับ